ยินดีต้อนรับฝรั่งบ้าวันนี้ฝรั่งบ้าทำอาหารไทย ทำอาหารฝรั่งบ้า โอเคหัวหอมทำอาหารข้างนอกดีมากร้อนมืออาหารเย็นมีดีมากอุ้ยน้ำมันน้ำปลาพริกไข่ข้าวทูน่าปลาทูน่าหัวหอมคุณโอเคอร่อยอุ้ยโอ้ผมชอบอาหารไทยมากๆอาหารไทยฝรั่งบ้าโอเคร้านอาหารถนนไทยดีมากไม่ร้านอาหารฝรั่งไทยร้านอาหารถนนไม่แพงอร่อยมากข้าวสวยหมูหวานน้ำปลาสวีเดน same ฝรั่งบ้าชอบพริกไทยแลนด์ผมซื้อไทยแลนด์เผ็ดมากผมชอบเผ็ดจบดีครับไข่สวีเดนเล็กดูเล็กมากอ้าวฝรั่งชอบเค็มฝรั่งกี่เค็มยินดีต้อนรับสวีเดนอาหารไทยสวีเดนพาโอเค let's กินเผ็ดมากผมชอบข้าวผัดไข่เผ็ดทูน่าปลานิดหน่อยsuperข้าวผัดไข่ฝรั่งบ้าขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับพบกันใหม่ลาก่อนบายบาย